ถ้าใครที่เรียนวิทยาศาสตร์จะรู้เลยว่าเซลล์ทุกเซลล์เนี่ยมีส่วนประกอบเป็นอะไรบ้างคะในร่างกายเรามีอะไรบ้างเรามีอิเล็กตรอนใช่ไหมคะนิวตรอนโปรตอนเราเป็นคลื่นสั่นสะเทือนตลอดเวลาทุกอย่างมันคือคลื่นทุกอย่างคือพลังงานอะเหมือนที่กวางบอกว่าสมมติเงินใช่ไหมคุณปรารถนาเงินคุณปรารถนาที่จะได้รับเงินแบบหลักล้านหลักหลาย10 ล้านอะไรก็ตามคุณต้องการเงินคุณต้องการอะไรที่มันแบบจับต้องได้เรามนุษย์เนี่ยติดของที่จับต้องได้แบบฟิสิกอลแต่เราลืมไปเลยว่าสิ่งที่มันจับต้องได้เนี่ยมันมาจากของที่จับต้องไม่ได้มาก่อนก็คือความคิดของเราก็คือจุดกำเนิดไงที่กวางบอกจุดกำเนิดของจักรวาลคืออะไรก็คือจุดกำเนิดของดวงจิตคุณการปล่อยคลื่นของคุณนั่นเองคุณอยากได้อะไรในจักรวาลมันแค่การที่คุณเริ่มกลับมาปล่อยคลื่นนั้นให้เท่ากับสิ่งที่คุณต้องการในจักรวาล